องหน้ากูทำไมวะ อ่ะ ไม่ให้มองหน้า แล้วจะให้มองตูดมึงหรือไง เฮ้ย มึงจะพูดจากวนประสาททำไมวะไอ้ตังกวย เฮ้ย กูชื่อปรเมศนะเว้ย ไม่ใช่ชื่อตังกวย ปรเมศ ปรเมศ เฮ้ย พวกมึงจะทะเลาะกันไปทำไมวะ นี่มันพวกเหี้ย ดูสิ แม่งไปหลอกแม่ผม ให้ผมน่ะ มาปราบพวกเหี้ยๆ มันเหี้ยไม่เหี้ย เฮ้ย มึงเว้นวรรคให้ถูกๆ เลยนะว่าใครเหี้ย ใครเหี้ยกันแน่ นี่เหี้ย นี่พวกเหี้ย เฮ้ย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นโว้ย มึงเงียบไปเลยอัคคี มองหน้ากูทำไมไอ้หมัด เฮ้ย จุกกู เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย เกมระเบิด เฮียก็ไม่รู้เรื่องนี้ก็ตายกันพอดีอะ เฮีย อะไร จริงไหมจ๊ะเฮีย งานนี้นะ ถ้าพวกเองไม่พร้อมนะ ไม่ต้องทำก็ได้ พร้อมเฮีย ว่าแต่ว่าส่วนแบ่งเท่าไหร่จ๊ะ ข้าเอา 80 พวกเองแบ่งไป 20 กันแล้วกัน เฮ้ย ทำไมน้อย เฮ้ย จุก แม่งโคตรเสียเวลาเลย ตายแม่งทั้งหมดนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยว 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 50 50 50 50 ก็ได้ 50 50 โอเค โอเค